ห้องปฏิบัติการภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นักวิทยาศาสตร์ประจำห้องปฏิบัติการภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำได้แก่นางสาวพิมพรคำทวีนายอภิชาติศรีไพรนายณภสินสมมิตรและนางสาวพานุมาตรปิวสินศักดิ์ห้องปฏิบัติการภาควิชาในส่วนพื้นที่ชั้น 2 อาคารภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำหรืออาคาร AB2 ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการวิจัยจุลพยาธิวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการวิจัยจุลชีววิทยาทางโภชนาการสำหรับสัตว์ห้องปฏิบัติการโภชนศาสตร์สัตว์หรือห้องปฏิบัติการสิริพงษ์สุคนทสรรและนอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการขั้นสูงซึ่งได้แก่ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเซลล์สัตว์และพันธุศาสตร์โมเลกุลและห้องปฏิบัติการวิเคราะห์อาหารสัตว์ด้วยเทคนิค HPLC และ NIR ขั้นสูงตำแหน่งพื้นที่ตั้งห้องปฏิบัติการภายในอาคารภาควิชาบริเวณชั้น 2ห้องปฏิบัติการภาควิชาในส่วนพื้นที่แม่เหี่ยภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำคณะเกษตรศาสตร์ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการโภชนาการภูมิคุ้มกันและห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพทางน้ำนอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการในส่วนพื้นที่อาคารเฉลิมพระเกียรติคณะเกษตรศาสตร์ได้แก่ห้องปฏิบัติการนวัตกรรมและชีวหมุนเวียนเพื่อปศุสัตว์และห้องปฏิบัติการมาตรฐานเพื่อการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเครื่องมือวิทยาศาสตร์ภายในห้องปฏิบัติการห้องปฏิบัติการโภชนาศาสตร์สัตว์มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นตู้อบลมร้อนเตาเผาอุณหภูมิสูงเครื่องวิเคราะห์โปรตีนด้วยหลักการการเผาไหม้เครื่องวิเคราะห์ไขมันแบบอัตโนมัติเครื่องวิเคราะห์เยื่อใยแบบอัตโนมัติเครื่องวัดพลังงานความร้อนห้องปฏิบัติการวิจัยจุลชีววิทยาทางโภชนาการสำหรับสัตว์มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นตู้ชีวนิรภัยเครื่องนึ่งไอน้ำความดันสูงเครื่องเขย่าชนิดควบคุมอุณหภูมิอ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิเครื่องปั่นเหวี่ยงห้องปฏิบัติการวิจัยจุลพยาธิวิทยาสัตว์มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นเครื่องเตรียมชิ้นเนื้อเยื่ออัตโนมัติเครื่องเตรียมบล็อกพาราฟินเครื่องตัดชิ้นเนื้ออัตโนมัติอ่างลอยชิ้นเนื้อเยื่อเครื่องตากแผ่นสไลด์ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์อาหารสัตว์ด้วยเทคนิค HPLC และ NIR ขั้นสูงมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นชุดเครื่องโครมาโทกราฟีเหลวสมรรถนะสูงเครื่องลิควิดโครมาโทกราฟีแมสสเปกโทรมิเตอร์เครื่องฟูเรียร์ทรานส์ฟอร์มอินฟราเรดสเปกโทรสโคปีเครื่องวัดปฏิกิริยาไมโครเพลทชนิดคลื่นแสงวิซิเบิลไลท์เครื่องวัดปฏิกิริยาไมโครเพลทชนิดคลื่นแสงอัลตราไวโอเลตห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเซลล์สัตว์และพันธุศาสตร์โมเลกุลมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์เช่นเครื่องคัดแยกเซลล์และเครื่องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมในสภาพจริงผู้ขอใช้งานจะต้องลงทะเบียนการใช้งานเครื่องมือทุกครั้งก่อนการใช้งานโดยกรอกข้อมูลลงในฟอร์มผ่านการสแกน QR Code ที่เครื่องมือระเบียบและข้อบังคับการใช้ห้องปฏิบัติการระเบียบและข้อบังคับการใช้ห้องปฏิบัติการก่อนใช้ห้องปฏิบัติการ 1. ห้องปฏิบัติการเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น. นอกเหนือจากเวลาที่กำหนดจะต้องยื่นเรื่องขอใช้งานนอกเวลาราชการ 2. ผู้ขอใช้จะต้องผ่านการฝึกอบรมการใช้ห้องปฏิบัติการที่จัดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการก่อนจึงจะสามารถเข้าใช้ห้องปฏิบัติการได้ 3. ผู้ขอใช้ห้องปฏิบัติการที่เป็นอาจารย์นักศึกษาและผู้ช่วยนักวิจัยสังกัดคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะต้องแจ้งความประสงค์ขอใช้ห้องปฏิบัติการล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วันและหากเป็นผู้ช่วยนักวิจัยหรือบุคคลภายนอกจะต้องแจ้งความประสงค์ขอใช้ห้องปฏิบัติการล่วงหน้าอย่างน้อย 30 วันโดยกรอกแบบฟอร์มแสดงรายละเอียดช่วงเวลาและวัตถุประสงค์ต่อเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการ
4. การเบิกยืมเครื่องมือวัสดุวิทยาศาสตร์และอื่น ๆ ให้ปฏิบัติตามระเบียบการเบิกยืมของห้องปฏิบัติการ ระเบียบและข้อบังคับการใช้ห้องปฏิบัติการ ขณะใช้ห้องปฏิบัติการ 1. ผู้ที่ใช้ห้องปฏิบัติการควรใส่เครื่องแต่งกายให้รัดกุมและเหมาะสม ต้องใส่เสื้อกาวตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานเพื่อป้องกันการกระเซ็นปนเปื้อนของสารเคมี ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้นและห้ามใส่รองเท้าแต่ในการปฏิบัติงาน 2. ห้ามบุคคลภายนอกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานเข้ามาในบริเวณห้องปฏิบัติการ 3. ขณะปฏิบัติงานในบริเวณห้องปฏิบัติการจะต้องมีผู้ร่วมปฏิบัติงานอย่างน้อย 2 คน เพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน 4. การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ให้บันทึกการใช้งานทุกครั้งให้ชัดเจน เมื่อครบกำหนดการใช้งานให้ผู้ใช้งานนำตัวอย่างออกจากเครื่องมือหรืออุปกรณ์และทำความสะอาดให้เรียบร้อยรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียง 5. ให้ผู้ใช้ห้องปฏิบัติการติดฉลากสารละลายที่เตรียมทุกขวดหรือหลอด โดยเขียนชื่อสารละลายชื่อผู้เตรียมและวันเดือนปีที่เตรียม สำหรับขวดสารละลายหรือหลอดทดลองที่ไม่มีการติดฉลากจะถูกกำจัดไปโดยไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า 6. ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มมึนเมาหรือบุหรี่เข้ามาในห้องปฏิบัติการ 7. ห้ามมีให้ผู้ใช้ห้องปฏิบัติการทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากการทำทดลองหรือวิจัยในบริเวณส่วนปฏิบัติงาน 8. ห้ามผู้ใช้ห้องปฏิบัติการเคลื่อนย้ายเครื่องมือและอุปกรณ์จากตำแหน่งที่ได้กำหนดไว้โดยพลการ หากจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายให้แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการก่อนดำเนินการ 9. หากเกิดความเสียหายในระหว่างปฏิบัติงานผู้ใช้ห้องปฏิบัติการต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันที 10. ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติงานจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันทีเพื่อการช่วยเหลือเบื้องต้นรวมถึงการปฏิบัติลำดับต่อไป 11. กรณีผู้ใช้ห้องปฏิบัติการมีความประสงค์ใช้ห้องปฏิบัติการนอกเหนือเวลาที่กำหนดผู้ใช้จะต้องยื่นเรื่องขอใช้งานนอกเวลาราชการต่อเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ 12. กรณีผู้ใช้ห้องปฏิบัติการมีความประสงค์ใช้เครื่องปรับอากาศสามารถเปิดใช้ได้ในเวลา 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาในวันราชการเท่านั้น หากมีความจำเป็นใช้นอกเวลาดังกล่าวสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ 13. ผู้ใช้ห้องปฏิบัติการต้องจัดวางอุปกรณ์หรือเครื่องแก้วให้เป็นระเบียบ ล้างเครื่องแก้วและอุปกรณ์ต่างๆให้สะอาดและเก็บให้เรียบร้อย ต้องดูแลความสะอาดของโต๊ะปฏิบัติการที่ตนเองทำการทดลองรวมถึงพื้นที่ส่วนรวมเช่นตู้ดูดควันตู้เย็น ระเบียบและข้อบังคับการใช้ห้องปฏิบัติการหลังใช้ห้องปฏิบัติการ 1. ผู้ใช้ห้องปฏิบัติการจะต้องเก็บสารเคมีตัวอย่างและวัสดุลองหลังจากเสร็จสิ้นการปฏิบัติงานเพื่อส่งทำลายหรือเพื่อประโยชน์อื่น ๆ ต่อไป 2. ในกรณีที่เครื่องแก้วและอุปกรณ์ต่าง ๆ ชำรุดเสียหายการชดใช้ค่าเสียหายมีดังนี้ กรณีเครื่องแก้วผู้ใช้งานห้องปฏิบัติการต้องชดใช้ค่าเสียหายราคาเต็มของเครื่องแก้วชนิดนั้น กรณีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ชำรุดผู้ใช้งานห้องปฏิบัติการจะต้องชดใช้ค่าซ่อมแซมทั้งหมดหรือขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของหัวหน้าภาควิชา 3. ผู้ใช้งานห้องปฏิบัติการที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับหรือไม่เชื่อคำตักเตือนของเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการจะถูกรายงานให้อาจารย์ผู้ควบคุมงานวิจัยและภาควิชาตามลำดับและงดให้ใช้ห้องปฏิบัติการเป็นเวลา 60 วันรวมถึงพิจารณาถึงโอกาสในการใช้งานครั้งต่อไป การสวมใส่อุปกรณ์ปกป้องส่วนบุคคลในการปฏิบัติงานหรือ PPE ประกอบด้วยอุปกรณ์ปกป้องใบหน้าและดวงตาเช่นแว่นตานิรภัยครอบตานิรภัยกระบังป้องกันใบหน้าอุปกรณ์ปกป้องระบบทางเดินหายใจเช่นหน้ากากอนามัยหน้ากากกรองอากาศชนิดใช้แล้วทิ้งอุปกรณ์ปกป้องผิวหนังเช่นเสื้อคลุมห้องปฏิบัติการเสื้อกาวผ้ากันเปื้อนชุดคลุมทั้งตัวและอุปกรณ์ปกป้องมือและเท้าเช่นถุงมือรองเท้านิรภัยถุงคลุมรองเท้าการจัดเก็บสารเคมีภายในห้องปฏิบัติการห้องปฏิบัติการได้จำแนกประเภทการจัดเก็บตามกลุ่มของสารเคมีเป็น 14 กลุ่มตามเอกสารข้อมูลความปลอดภัยหรือที่เรียกว่า Safety Data Sheet ตัวย่อ SDS ซึ่ง SDS เป็นเอกสารที่แสดงข้อมูลของสารเคมีหรือเคมีภัณฑ์เกี่ยวกับลักษณะความเป็นอันตรายพิษวิธีใช้การเก็บรักษาการขนส่งการกำจัดและการจัดการอื่นๆเพื่อให้การจัดการเกี่ยวกับสารเคมีนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องและปลอดภัยผู้ทำปฏิบัติการสามารถเข้าถึงรายการสารเคมีเพื่อตรวจสอบหมายเลขกลุ่มการจัดเก็บและเอกสาร SDS ได้โดยการสแกน QR Code ที่หน้าห้องเก็บสารเคมีและต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งก่อนการนำสารเคมีออกไปใช้
แนวทางการขนส่งเชื้อโรคและพิษจากสัตว์ แนวทางการขนส่งเชื้อโรคและพิษจากสัตว์เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เข้มงวดเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการแพร่กระจาย โดยทั่วไปจะใช้ระบบบรรจุภัณฑ์แบบ 3 ชั้นและต้องมีการขออนุญาตที่ถูกต้องรวมถึงการติดป้ายและการทำเครื่องหมายที่เหมาะสม ภาชนะบรรจุชั้นใน เป็นภาชนะบรรจุโดยตรงสำหรับตัวอย่างต้องมีความคงทนไม่แตกง่ายกันของเหลวซึมผ่านมีส่วนหรือฝาที่ปิดสนิท ภาชนะบรรจุชั้นกลาง เป็นภาชนะที่ห่อหุ้มภาชนะบรรจุชั้นในเพื่อป้องกันการรั่วซึม ภาชนะบรรจุชั้นนอก เป็นภาชนะที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ประกาศกำหนดได้แก่มีขนาดความกว้างยาวสูงไม่น้อยกว่า100มิลลิเมตรมีคุณสมบัติที่มีความต้านการตกกระแทกจากที่สูงต้านแรงทิ่มทะลุต้านการเรียงซ้อนเพื่อปกป้องภาชนะบรรจุชั้นกลางและตัวอย่าง การเคลื่อนย้ายสารเคมีภายในห้องปฏิบัติการ การเคลื่อนย้ายสารเคมีภายในห้องปฏิบัติการ 1. ผู้ที่ทำการเคลื่อนย้ายสารเคมีใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่เหมาะสม 2. ปิดฝาภาชนะที่ใช้บรรจุสารเคมีให้สนิท หากจำเป็นอาจผนึกด้วยแผ่นพาราฟิล์ม 3. ใช้ตะกร้าหรือภาชนะรองรับ โดยต้องเป็นภาชนะที่ไม่แตกหักง่ายทำมาจากยางเหล็กหรือพลาสติกที่สามารถบรรจุขวดสารเคมี 4. ใช้รถเข็นที่มีแนวกั้นเมื่อมีการเคลื่อนย้ายสารเคมีพร้อมกันหลายๆขวด ข้อแนะนำเพิ่มเติมให้เคลื่อนย้ายสารเคมีที่เป็นของเหลวไวไฟในภาชนะรองรับที่มีวัสดุกันกระแทก ใช้ถังยางที่ทนต่อการกัดกร่อนและการละลายในการเคลื่อนย้ายสารพวกกรดและตัวทำละลาย เคลื่อนย้ายสารที่เข้ากันไม่ได้ในภาชนะรองรับที่แยกกัน การจัดการของเสียภายในห้องปฏิบัติการ การจัดการของเสียประเภทขยะทั่วไป ขยะแห้งสามารถทิ้งได้ในถุงขยะสีดำ ขยะประเภทที่สามารถรีไซเคิลได้ ให้ทิ้งในถังขยะรีไซเคิล การจัดการของเสียประเภทขยะติดเชื้อ ขยะชนิดปนเปื้อนหรือวัสดุติดเชื้อเช่นสำลีกระดาษทิชชู่ผ้าปิดจมูกเจลภาชนะบรรจุสิ่งตรวจ ให้จัดการทิ้งในถุงขยะติดเชื้อสีแดง โดยบรรจุไม่เกิน3ใน4ส่วนของถุงพร้อมทั้งมัดปากถุงให้สนิทเพื่อทำการนึ่งฆ่าเชื้อและส่งกำจัดต่อไปขยะชนิดมีคมติดเชื้อและมีคมไม่ติดเชื้อเช่นเข็มฉีดยาใบมีดของมีคมปิเปตทิปหลอดคาปิลารีให้ทิ้งในภาชนะแข็งแรงปิดสนิทบรรจุไม่เกิน3ใน4ส่วนของภาชนะซึ่งภาชนะเก็บไว้ที่โต๊ะด้านหลังห้องเรียนปฏิบัติการภาควิชาขยะชนิดถุงมือให้ทิ้งแยกในถุงขยะติดเชื้อสีแดงสำหรับถุงมือเท่านั้นขยะชนิดเศษแก้วแตกให้ทิ้งในถุงพลาสติกหนา2ชั้นและใส่ไว้ในกล่องกระดาษแข็งสำหรับทิ้งเศษแก้วซึ่งจัดเก็บกล่องไว้ที่ระเบียงด้านข้างห้องปฏิบัติการและขยะชนิดแผ่นกระจกสไลด์ให้ทิ้งลงในขวดพลาสติกบรรจุไม่เกิน3ใน4ส่วนของขวดการกำจัดสารเคมีและของเสียสารเคมีให้รวบรวมของเสียใส่ในภาชนะบรรจุที่ไม่รั่วซึมบรรจุไม่เกิน 70-80% ของภาชนะพร้อมทั้งติดฉลากระบุที่มีรายละเอียดของผู้รับผิดชอบประเภทของเสียปริมาณของเสียวันที่บันทึกข้อมูลที่ระบุอย่างชัดเจนของเสียสารเคมีที่ห้ามทิ้งลงอ่างน้ำหรือท่อน้ำทิ้งเด็ดขาดได้แก่สารไวไฟสูงและโซเวนต์ที่ไม่ละลายน้ำเช่นเอทิลอีเทอร์เฮกเซนอะซิโตนสารพิษและสารก่อมะเร็งเช่นอะคริลาไมด์เมอร์คิวรีเอทิเดียมโบรไมด์สารไวปฏิกิริยากับน้ำเช่นโลหะโซเดียมขั้นตอนการล้างมือขั้นตอนการล้างมือ 1. ล้างมือด้วยน้ำสะอาด 2. ฟอกมือด้วยสบู่ 3. ฝ่ามือถูกัน 4. ฝ่ามือถูหลังมือและถูกซอกนิ้วมือ 5. ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูอกนิ้วมือ 6. หลังมือถูฝ่ามือ 7. ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ 8. ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ 9. ถูรอบข้อมือ 10. ล้างมือด้วยน้ำสะอาดการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินภายในห้องปฏิบัติการ
กรณีภาชนะบรรจุสารตกแตก 1. ให้แจ้งเตือนผู้อื่นทันทีเพื่อให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ 2. ประเมินความเสี่ยงของสารเคมี โดยหากเป็นสารอันตรายเช่นกัดกร่อนระเหยมีพิษอย่าเข้าใกล้และแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที 3. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันทีโดยส่งต่อข้อมูลสำคัญต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ 4. สวมอุปกรณ์ป้องกันสำหรับจัดการสารเคมี 5. ในกรณีหากมีสารหกให้ดูดซับสารเคมีด้วยวัสดุดูดซับสารเคมีเช่นกระดาษซับสารเคมีสารดูดซับเคมีหรือทรายดูดซับสารเคมีแล้วใส่ในภาชนะสำหรับของเสียเคมีพร้อมทั้งติดป้ายระบุชนิดสารเคมีให้ชัดเจน 6. เก็บเศษแก้วโดยใช้ที่คีบหรือแปรงและที่ตักทิ้งลงในภาชนะสำหรับใส่เศษแก้ว 7. ทำความสะอาดพื้นที่ กรณีสารเคมีหกรดร่างกาย 1. ถอดเสื้อผ้าหรือถุงมือบริเวณที่เปื้อนสารเคมีออกทันที 2. เช็ดหรือซับสารเคมีที่หกรดออกให้มากที่สุดโดยเร็ว 3. ล้างบริเวณที่สารหกรดด้วยน้ำไหลปริมาณมากๆอย่างน้อย 15 นาที 4. ตรวจสอบฉลากบนขวดบรรจุสารเคมีหรือเอกสาร SDS เพื่อดูว่าต้องใช้สารเคมีพิเศษล้างหรือต้องการการรักษาเพิ่มเติมหรือไม่ 5. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันที 6. หากอาการไม่ดีขึ้นหรือมีอาการรุนแรงควรไปพบแพทย์ทันที กรณีสารเคมีเข้าตา 1. รีบล้างตาด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำจากอ่างล้างตาฉุกเฉินอย่างน้อย 15-20 นาที โดยเปิดเปลือกตาตลอดเวลาที่ล้างพร้อมทั้งกรอกตาไปมาเพื่อให้ล้างได้ทั่วถึงและห้ามขยี้ตาเด็ดขาด 2. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันที 3. นำส่งโรงพยาบาลเพื่อพบจักษุแพทย์โดยเร็ว กรณีของมีคมบาด 1. ล้างด้วยน้ำไหลผ่านปริมาณมากเป็นเวลาอย่างน้อย 10-15 นาที 2. ใช้ผ้าสะอาดกดบริเวณแผลเพื่อให้เลือดหยุดไหล 3. ทานยาและปิดแผลด้วยพลาสเตอร์ปิดแผล 4. หากเป็นแผลใหญ่ให้รีบไปพบแพทย์ 5. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ กรณีสูดไอระเหยสารเคมี 1. ออกจากบริเวณที่มีสารเคมีทันทีพร้อมทั้งเปิดพัดลมระบายอากาศหรือเปิดหน้าต่างประตู 2. นั่งพักในที่อากาศถ่ายเทได้ดี 3. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันที 4. หากมีอาการหายใจไม่ออกหรือแน่นหน้าอกและอาการไม่ดีขึ้นหรือมีอาการรุนแรงควรไปพบแพทย์ทันที ข้อแนะนำเพิ่มเติม ให้หลีกเลี่ยงการสูดไอสารเคมีซ้ำทำปฏิบัติการกับสารระเหยในตู้ดูดควันทุกครั้งสวมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลทุกครั้ง กรณีไฟไหม้หรือระเบิดในห้องปฏิบัติการ 1. ให้ตั้งสติอย่าตื่นตระหนกและประเมินสถานการณ์โดยให้ปิดแหล่งพลังงานหากทำได้โดยปลอดภัย และหากเป็นไฟขนาดเล็กและปลอดภัยที่จะดับให้ใช้ถังดับเพลิง แต่อย่าดับเพลิงเองถ้ารู้สึกไม่แน่ใจในวิธีการดับเพลิง 2. อพยพออกจากพื้นที่อย่างเป็นระเบียบโดยการเดินไม่วิ่งและใช้ผ้าหรือแขนปิดจมูกหากมีควัน 3. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันทีเพื่อส่งต่อข้อมูลสำคัญต่างๆ โดยหากเกิดไฟไม่รุนแรงเกินควบคุมให้โทรศัพท์แจ้งเหตุไฟไม่ที่หมายเลข 199 4. รวมตัวที่จุดรวมพลซึ่งเป็นบริเวณลานหน้าอาคารภาควิชา กรณีไฟฟ้าช็อตจากอุปกรณ์ 1. ตัดแหล่งจ่ายไฟทันทีห้ามสัมผัสตัวผู้ที่ถูกไฟฟ้าช็อตด้วยมือเปล่าเด็ดขาด รีบปิดสวิตช์ไฟหลักหรือดึงปลั๊กอุปกรณ์ออกหากสามารถทำได้อย่างปลอดภัยโดยให้ใช้วัสดุที่ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้าเช่นไม้กวาดพลาสติกผลักสายไฟ 2. หากมีผู้บาดเจ็บสาหัสให้ทำการช่วยเหลือทันที โดยการตรวจดูสัญญาณชีพถ้าหากไม่หายใจหรือไม่มีชีพจรให้เริ่มทำ PCR ทันทีหากผู้ช่วยมีความรู้ 3. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันทีเพื่อส่งต่อข้อมูลสำคัญต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่เช่นรายละเอียดอุปกรณ์ที่ช็อตตำแหน่งสาเหตุที่สงสัยเพื่อประสานงาน หากกรณีฉุกเฉินให้โทรเรียกรถพยาบาลที่หมายเลข 1669 4. ปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้ามีแผลไฟไม่ให้ล้างด้วยน้ำสะอาด 10-15 นาทีและคลุมแผลด้วยผ้าสะอาด ห้ามใช้ยาหรือครีมใดๆโดยไม่จำเป็น และจัดท่าผู้บาดเจ็บให้นอนราบยกเท้าสูงหากรู้สึกเวียนหัว กรณีสารเคมีเข้าปาก 1. บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดทันทีหลายๆ ครั้ง 2. แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทันที
3. ตรวจสอบฉลากบนภาชนะบรรจุสารเคมีหรือเอกสาร SDS เพื่อตรวจสอบวิธีปฐมพยาบาล หากไม่แน่ใจหรือไม่มี SDS ให้ถือว่ามีความเสี่ยงสูง 4. นำส่งโรงพยาบาลทันที โทรเรียกรถพยาบาลที่หมายเลข 1669 พร้อมทั้งให้นำบรรจุภัณฑ์หรือฉลากสารเคมีไปด้วยเพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง อุปกรณ์ความปลอดภัยภายในห้องปฏิบัติการ ตู้ดูดควันได้ออกแบบให้ดูดเอาไอระเหยของสารเคมีต่างๆระหว่างทำการทดลองออกสู่ภายนอกห้องและอาคาร เมื่อต้องทำงานกับสารเคมีที่เป็นอันตรายเช่นสารไวไฟสารพิษและสารกัดกร่อนจะต้องทำในตู้ดูดควันผู้ทำปฏิบัติการควรจัดตั้งอุปกรณ์และชุดการทดลองให้ลึกเข้าไปในตู้ดูดควันห่างจากด้านหน้าประมาณ 6-10 นิ้วเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดไอระเหยของตู้ดูดควันเมื่อจะเริ่มทำปฏิกิริยาจะต้องดึงหน้าต่างกระจกของตู้ดูดควันลงมาให้อยู่ในระดับที่สามารถสอดมือผ่านเข้าไปทำงานได้สะดวกและห้ามยื่นศีรษะเข้าไปในตู้ควันและเช็ดทำความสะอาดพื้นและหน้าต่างกระจกทันทีที่สารเคมีกระเซ็นเปื้อนและหลังจากใช้งานเสร็จทุกครั้งแล้วดึงหน้าต่างกระจกลงมาให้อยู่เหนือพื้นตู้ประมาณ 1-2 นิ้วอ่างล้างตาฉุกเฉินออกแบบมาเพื่อล้างตาอย่างเร่งด่วนเพื่อลดการบาดเจ็บหรือความเสียหายต่อดวงตาเมื่อสารเคมีกระเด็นเข้าตาต้องรีบล้างตาทันทีภายใน 10-15 วินาทีการใช้อ่างล้างตาฉุกเฉินนั้นให้เหยียบแป้นวางเท้าที่อ่างล้างตาฉุกเฉินเพื่อเปิดให้น้ำพุ่งเข้าตาที่ล้างตัวฉุกเฉินออกแบบมาเพื่อใช้ชำระล้างสารเคมีออกจากร่างกายการใช้งานให้ดันคันโยกขึ้นเพื่อเปิดน้ำให้ไหลพุ่งลงมาโดยที่ล้างตัวฉุกเฉินของห้องปฏิบัติการภาควิชาได้ติดตั้งไว้ที่ข้างห้อง HPLC และ NIR ถังดับเพลิงเครื่องดับเพลิงเป็นอุปกรณ์สำหรับดับไฟที่เริ่มก่อตัวขึ้นซึ่งยังเป็นไฟไม่ขนาดเล็กเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามต่อไปในถังดับเพลิงจะมีน้ำยาดับเพลิงเพียงพอสำหรับดับเพลิงในเวลาสั้นๆโดยถังดับเพลิงของห้องปฏิบัติการภาควิชาอยู่ที่ข้างห้องเก็บสารเคมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลใช้สำหรับปฐมพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นของมีคมบาดแผลถลอกน้ำร้อนลวกและผิวหนังไม่เกรียมเป็นต้นซึ่งอุปกรณ์ปฐมพยาบาลของห้องปฏิบัติการภาควิชาถูกติดตั้งไว้ที่ข้างห้องพักนักวิทยาศาสตร์ชุดอุปกรณ์จัดการสารชีวภาพ6รั่วไหลเป็นชุดอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำความสะอาดและควบคุมการแพร่กระจายของสารชีวภาพที่6รั่วไหลซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมชุดนี้ประกอบด้วยอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลหรือ PPE เช่นถุงมือหน้ากากแว่นตาชุดคลุมและอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการจัดการกับของเหลวหรือสารชีวภาพที่6โดยชุดอุปกรณ์จัดการสารชีวภาพ6รั่วไหลของห้องปฏิบัติการภาควิชาจัดเก็บไว้ที่ชั้นเก็บของข้างห้องจุลชีววิทยาเงื่อนไขและขั้นตอนการขอเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการเงื่อนไขและขั้นตอนการขอเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการ 1. ผ่านการอบรมดังนี้หลักสูตรความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการเคมีของ CMU Lifelong หลักสูตรของห้องปฏิบัติการภาควิชาและหลักสูตรด้านความปลอดภัยทางชีวภาพของ CMUC สำหรับในกรณีที่ทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ก่อโรคและสารพิษในสัตว์และหากว่านักศึกษาไม่ได้อบรมอาจารย์ที่ปรึกษาที่ผ่านการอบรมต้องควบคุมขณะทำปฏิบัติการ 2. ศึกษาและปฏิบัติตามกฎระเบียบของห้องปฏิบัติการ 3. ขออนุญาตได้ครั้งละไม่เกิน3 เดือนขั้นตอนการขอเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการสำหรับบุคลากรหรืออาจารย์หรือนักศึกษาภายในภาควิชาขั้นแรกผู้ขอเข้าใช้งานต้องผ่านเงื่อนไขการขอเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการเมื่อผ่านเงื่อนไขจึงสามารถกรอกข้อมูลลง Google Form ขออนุญาตผ่านการสแกน QR Code จากนั้นจึงจะได้รับอีเมลตอบกลับที่มีสถานะอนุมัติสมบูรณ์จากฟอร์มขออนุญาตและสามารถเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการได้แต่หากเกิดกรณีที่การขอเข้าใช้งานกรอกข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนจะไม่ได้รับการอนุมัติและต้องทำการกรอกข้อมูลใหม่หากไม่ได้รับอีเมลตอบกลับภายใน3 วันให้ติดต่อนักวิทยาศาสตร์การตรวจสอบวันที่และเวลาการขอเข้าใช้งานห้องปฏิบัติการสามารถตรวจสอบวันที่และเวลาการขอเข้าใช้ห้องปฏิบัติการผ่านการสแกน QR Code ที่ข้างห้องพักนักวิทยาศาสตร์